ลบผมลบตอนนั้นแบงค์ขี่ยศล้ออ่ะที่เราเอาไปกันเหรอน้ำตกเดิมซอกไปซอกไปอ่ะพอตีนก็เลยอันตรายนะแรงมาแบบพืชงูนะครับวงงูเลย ตอนนี้ไอ้เนกไอ้บีจะปลาไปเสาะปูครับถ่ายใต้น้ำมาแล้วพี่ พ่อฉันต้องได้กินปลาฉันต้องได้กินปลา ตัวน้ำเลยป่ะ เว้ยตัวโลเว้ยย้อนจะยินดียิงเลยฮ้อนเว้ยอะไรคือละข้อแดงมันกินได้ไงเข้าไปหมดแล้ว เพมาเพลูก จอมไหนตอนนี้มันโตฮะจะได้มันอ่ะ พี่กินแล้วพอกันแหละ จะได้มันอ่ะ จอดได้ล่ะมาถ้าเปล่างั้นน้ำเปล่าด้วย แค่เปล่าเดี๋ยว กินข้าวหรือกี่เงาอ่ะ แล้วแม่อะไรอร่อยแม่แหนมนอกแกนี่สักเดือนผมจงนี่เก็บฟักบุลิงหัวค่อยๆมา
แล้วมันจะมาตาย มันใจ แล้วจะมาหัวเนี่ย แข่งยังถึงแข่งยังมาถึงกูแข่ง ได้แล้วครับหนึ่งแผลเจ้าของแผลครับเจ้าของแผลแค่แทงไปยังวางแรงรอ